าวรักฉบับดาราสาวแอบิเกลค่ะเขาไม่ยกหัวกันแล้วเขาสะบัดผมแทนกันค่ะบอกได้โยผู้โดยสารมีธุระ ผู้โดยสารมี รีบมาก ผู้โดยสารรีบครับผู้โดยสารรีบ แล้วมีหมวก แก๊ กัน ป น็ ต้ อ อก ง ไหม ขับแล้ว อ่ะ อ้าวพี่แก๊ปมีอ๋อมีหมวกไหมแล้วไม่ต้องเราต้องปลอดภัยก่อน อ๋อ เราต้องปลอดภัย แล้ว นี่มีหมวกกัน แล้วพี่ มี แก๊ปไม่ใส่เหรอ หมวกกันน็อกให้ลูกค้าด้วยโอเคพี่แก๊ปไปไหนฮะพี่แก๊ปถามจะไปไหนคะ ไปบ้านพี่จุ๋ย ไปยังสตาร์ทเครื่องยังโอเคไปแบบสโลโมชั่นและปลอดภัยอันนี้รถไหลหรือว่าบิดละอ๋อนี่บิดแล้วโอเคอันนี้ไม่ใช่รถไหลนะไป ถ้าพี่ใหม่นั่งอ่ะ ปลอดภัยแน่นอน เกลขาพี่ใหม่ก็อยู่ด้วยนะคะเกรงใจนิดนึงวันนี้คุณดาราสาวรับบทหนักเลยนะคะทั้งนักกีตาร์มือหนึ่งเลยนะคะแบบชาวร็อกสุดๆและก็รับหน้าที่เป็นแกร็บส่งป้าเฟียสอีกและแอดก็จะปิดท้ายคลิปนี้กับความน่ารักของครอบครัวน้องเกลพี่สายฟ้าพายุปะปาน็อตและก็คุณแม่ชมค่ะกับการไปงานแต่งงานของเฮียเอิร์ดนะคะทุกคนขาสวยงามและก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ